สะบัดแค่ไหนก็ไม่ร่วงเพราะส่วนนี้เขาใช้ปุ๋ยเกรดซิลเวอร์โกลสูตร 5 20 30 ปานินทองทนทานต่อทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะร้อนจัดหนาวจัดส่วนนี้ก็ไม่หวั่นเพราะเขาบำรุงทางใบด้วยปุ๋ยเกรดซิลเวอร์โกลสูตร 5 20 30 ตัวนี้ช่วยให้ขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูกดอกดกดอกอวบดอกใหญ่สมบูรณ์แบบนี้ต้องปุ๋ยเกรดซิลเวอร์โกลสูตร 5 20 30 ปานินทองอัตราการใช้ขนาด1 กิโลกรัมสามารถผสมน้ำได้ถึง 1,000 ลิตรสามารถผสมน้ำฉีดได้ทางใบหรือใช้ระบบโดนพ่นก็ได้นะคะถ้าท่านใดสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายปุ๋ยเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านหรือสามารถกดสั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่าปุ๋ยปานินทองแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ